สื่อมวลชนไทยองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนรวมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยนำโดยดร.อำนาจ มัตสดายประธานการจัดงานและดร.ทวีศักดิ์เผ่าบรรทูลรองประธานจัดงานมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจและร่วมฉลองความสำเร็จของบุคคลต้นแบบผู้สร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้แก่บุคคลองค์กรศิลปินดาราที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้ในอนาคตกับรางวัลบุคคลต้นแบบของแผ่นดินประจำปี 2563 รางวัลเพชรสุบรรณโดยได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดา ดิษฐกุลสมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานในการมอบรางวัลดังกล่าวค่ะงานนี้ดร.เทิดพงษ์ หงส์ฮิรัญเรืองคณะทำงานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้รับการพิจารณาและคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลเกียรติคุณยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบคนดีเด่นแห่งปีเพชรสุบรรณประจำปีพุทธศักราช 2563 ในสาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติดีเด่น